ก่อนที่ตัดสินใจตัดหน้าอกข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำและหลังทำมีอะไรบ้างส่วนใหญ่จะถามตัดหน้าอกเจ็บเปล่าบอกว่าเราไม่เจ็บเจ็บค่ะ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอกคนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะ Talk with Betty ในวันนี้นะคะด้วยความที่ว่าทุกวันนี้คนเราสนใจที่จะตัดหน้าอกกันมากขึ้นและก็ได้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนเยอะเบสก็เลยตัดสินใจเชิญแขกรับเชิญท่านนี้มาเพราะว่าเขาได้ทำงานในวงการนี้มากกว่า10 ปีเพื่อจะมาตอบคำถามและให้ข้อมูลเราเบื้องต้นการที่จะตัดสินใจตัดหน้าอกค่ะขอต้อนรับพี่มดด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะทำอาชีพอะไรคะเนี่ยเจก็วนเวียนอยู่ในวงการตัดเต้านมเนี่ยแหละค่ะวันๆก็ไม่ต้องทำอะไรก็ดูแต่นมคนก็ต้องบอกก่อนว่าคือตอนที่เบสตัดหน้าอกเนี่ยเบสก็คือหาข้อมูลเยอะใช่ไหมที่เบสทุกคนจะรู้แหละว่าเบสหาข้อมูลยังไงบ้างแล้วจนสุดท้ายก็ไปเจอกับพี่มดซึ่งเบสก็เคยได้ให้คอนแทคพี่มดไว้แล้วแหละกับคลิปครั้งที่แล้วที่เบสเคยพูดถึงเพราะว่าเบสรู้สึกว่าแบบว่าเวลาที่เราตัดหน้าอกทั้งทีแล้วมีคนคอยดูแลเราตลอด process มันน่าจะดีกว่าที่เราจริงๆเบสข้อมูลเยอะก็ไม่จำเป็นต้องมีพี่ก็ได้นะไม่ได้ค่ะ ใครจะมาบอกฉันว่าฉันต้องนวดแผลตรงไหนอะไรยังไงตอนไหนแล้วเธอตรงนี้มันนู่นนี่นั่นนั้นโทษตรงนี้เพิ่มความละเอียดเข้าไปอีกไงอีกขั้นหนึ่งปึ้งงั้นวันนี้เรามาคุยกันเลยดีกว่าทั้งหมดว่าก่อนที่ตัดสินใจตัดหน้าอกหรือก่อนที่จะไปคุยกับหมอข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างก็ต้องรู้ว่าตัดหน้าอกมีแผลอะไรบ้างปกติมันจะมี3แผลเนาะก็คือแผลยูแผลโอแผลยาวย้ายปั้นนมอันนี้คือหลักๆแล้วมันก็จะขยายความว่าแผลยูสำหรับเต้านมแบบไหนเต้านมเล็กแผลโอเต้านมใหญ่มาหน่อยแผลยาวเต้านมย้ายใหญ่แล้วคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องก้มมาดูของตัวเองว่าของฉันเป็นยังไงมาเรามีขึ้นเรามีภาพค่ะแบบโปรดักชั่นพันล้านของเรามี CG ขึ้นให้เลยค่ะอันที่1ให้สังเกตเลยตรงฐานเต้านมเนี่ยถ้าเต้านมเราอ่ะมันยังไม่ได้ห้อยเกินอีเส้นเนี้ยไม่ห้อยเกินฐานนมขนาดอ่ะจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณหมอประเมินแต่อีกส่วนหนึ่งหลักคือความคล้อยคุณเต้านมเล็กแค่คับ A แต่คุณคล้อยอย่างเงี้ยคุณได้แผลยาวแต่ถ้าคุณคับ A แต่เต่งตึงอย่างเงี้ยฐานตรงเขาเรียกว่าฐานเต้านมอ่ะยังลุ้นแผลเล็กได้แผล O หรือแผล U นั่นคือหลักๆเลยคนนี้ต้องโดนแผลยาวใช่ค่ะคนนี้แผลยาวเหมือนกันคนนี้ยาวแน่นอนอันนี้อาจจะก้ำกึ่งอาจจะโอหรือแผลยาวต้องดูความคาดหวังเด็กด้วยอันนี้อาจจะแบบแผลโอแต่ว่าไม่กระชับแต่ถ้าอยากได้กระชับต้องแผลยาวแต่ถ้ามานี่แล้วเนี่ยยาวโลดอันนี้ก็ยาวเหรอเพราะอะไรคนนี้ยาวอันนี้ก็ลุ้นเคสอย่างเงี้ยก็แอบยากมาเต้าใหญ่ปานนมเนี่ยมันยังอยู่สูงอยู่ใช่ปะมันยังแบบพอที่จะเป็นแบบแผลโอแต่บางทีเต้าใหญ่เกินไปแผลโอไม่ไหวแต่ต้องเป็นแผลยาวเนี่ยเพราะขนาดเต้าตอนแรกหมอประเมินเป็นแบบแผลยาวแต่พอเข้าห้องผ่าไปวาดรูปหรือกรีดอะไรไปสักแป๊บนึงแล้วแล้วมันรู้สึกว่าถ้าแผลยาวมันรวบลงมาเย็บไม่ได้ก็ต้องสวิตช์เป็นแผลโอแทนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เคยมีแต่ว่า10 ปีเราเพิ่งเจอเคสเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจอแล้วนะมันก็คือก้ำกึ่งคือสรุปแล้วเราจะได้แผลอะไรอยู่ที่ความคาดหวังเราด้วยแล้วทีนี้เราก็คือควรที่จะต้องเข้าใจสรีระเราเบื้องต้นก่อนถูกไหมแล้วเราจะเข้าใจสรีระเราคือเราต้องไปนั่งดูรูปของคนอื่นหรอที่ตัดมาแล้วคือควรดูคนที่มีสรีระใกล้ๆกับเราอวบหรือผอมใกล้ๆกับเราขนาดเต้านมและความคล้อยใกล้ๆกับเราแล้วก็ต้องรู้อะไรความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำและหลังทำมีอะไรบ้างหลังผ่าตัดก่อนละกันหลังผ่าตัดเสร็จมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง1เลือดออกซ้ำเรื่อง bleeding เวลาหมอผ่าตัดมันก็จะโดนเส้นเลือดฝอยโดนเส้นเลือดอะไรแบบผ่าไปด้วยใช่ไหมระหว่างผ่าตัดหมอก็ต้องห้ามเลือดไปอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนปิดแผลหมอก็เช็คแล้วแหละเส้นเลือดต่างๆหมอแบบเก็บคลีนมัดอะไรเรียบร้อยละไม่มีเลือดออกแล้วอะไรเงี้ยพอปิดแผลไปบางทีบางจุดอยู่ดีเหมือนก๊อกน้ำรั่วของมันเองเหมือนก๊อกน้ำรั่วไอ้เส้นเลือดที่คุณหมอแบบจี้ปิดไว้อะไรเงี้ยด้วยช่วงแรกเหมือนเราทากาวกาวมันยังไม่แห้งสนิทดีแล้วเราขยับตัวหรือว่าใดๆแรงดันอะไรใดๆมันทำให้อีกก๊อกนั้นรั่วเลือดก็ออกมาใหม่นี่เขาเรียกว่า bleeding แล้วมีความเสี่ยงอะไรถุงน้ำเหลืองเกิดจากอะไรคือการผ่าตัดพอเอาเนื้อเต้านมอะไรออกใช่ไหมในหน้าอกมันมีสเปซมันมีช่องว่างแล้วในสเปซเนี้ยมันจะมีน้ำเหลืองแล้วก็เลือดค้างเกิดจากการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเราต้องระบายออกพอระบายเสร็จโดยการใส่สายระบายเพื่อระบายออกมาลงขวดคือหมอก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ใส่ไว้7
7 วันเนาะใส่7 วันแล้วค่อยออกแต่บางทีเราเอาออกก่อนกำหนดมันก็ยังมีของเหลวค้างอยู่ข้างในอยู่อะมันไม่มีที่มันก็เลยเป็นถุงออกมามันไม่มีที่ให้ออกมันก็เลยเป็นถุงดุยออกมาก็เลยต้องเจาะเจ็บไหมเจาะนี่เจ็บไหมไม่เจ็บอันนี้เรื่องอะไรที่ต้องระวังถ้าสมมติเรื่องปานนมความรู้สึกเด็กๆก็จะกังวลเรื่องนี้เนาะพี่หนูตัดหน้าอกแล้วแบบความรู้สึกปานนมหัวนมหนูจะมีความรู้สึกอยู่ไหมความรู้สึกเนี้ยมันก็จะแยกเป็น2อันความรู้สึกแบบร้อนเย็นหนาวมีคนมาแตะกับอีกความรู้สึกอีโรติกเซี่ยวอะไรเงี้ยถ้าเป็นแผลยูกับแผลโออ่ะมันยังพอมีบ้างแต่ว่าไม่100%เหมือนก่อนผ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเส้นประสาทของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นเทคนิคแผลยาวย้ายปานนมอ่ะไม่มีเลยเพราะว่าเส้นประสาทส่วนที่เป็นอีโรติกอ่ะมันอยู่ติดกับเนื้อเต้านมเลยพอหมอเลาะเอาเนื้อเต้านมออกอีเส้นประสาทนี้มันก็ออกไปด้วยนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมความรู้สึกอีโรติกมันหายไปแล้วมีอะไรความเสี่ยงถ้าเป็นแผลยาวแผลโอด้วยปานนมหัวนมตายเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอแผลโอกับแผลยาวเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะหัวนมตายปานนมหัวนมตายเลือดไปเลี้ยงไม่พอแล้วอย่างแผลยูล่ะมีความเสี่ยงอะไรบ้างแผลยูเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงเหมือนแผลโอและแผลยาวนั่นแหละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงแต่ข้อดีของแผลยูคือไม่ค่อยเป็นคีรอยด์หรอน้อยมากเลยอ่ะเพราะว่าคนทำแผลโอก็เป็นคีรอยด์เยอะวะเยอะมีเพราะว่าบางคนความตึงของแผลด้วยแล้วก็เนื้อเยื่อเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแผลยูไม่ค่อยเป็นเพราะว่าแผลมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ด้วยมันไม่มีปัจจัยกระตุ้นแล้วก็แผลยูเคยเจอหัวนมคว่ำมันเกิดขึ้นได้เพราะการผ่าตัดก่อนที่เราตัดเนื้อเต้านมออกอ่ะปานนมหัวนมมันเต่งตึงเพราะมันเหมือนมีเนื้อเต้านมดันเข้าใจดันให้มันตึงมันตั้งอยู่แต่พอเรามาตัดเอาเนื้อเต้านมออกเนี่ยเหมือนฐานข้างล่างอ่ะมันหายไปบึ๊บลงมันมีโอกาสมันไม่ใช่เรียกว่าความเสี่ยงหรอกมันแบบมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้อันนี้ก็ต้องรู้ไว้อะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคของหมอแต่ละคนก็ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องขอดูเคสที่ผ่านมาว่าหมอเคยทำแผลนี้มาคุยโดยที่มีรูปประกอบมันค่อนข้างที่จะเข้าใจตรงกันกับหมอได้ชัดเจนดีกว่ามีความเสี่ยงอะไรคะปานนมหัวนมบุ๋มของแผลยูอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากมากมันมีวิธีแก้ก็คือแค่ไปออกกำลังกายให้ผิวมันตึงขึ้นคือให้แบบว่าให้มันเหมือนแบบดึงอ่ะดึงเข้าไปกล้ามเนื้อเราขึ้นมาผิวเราก็จะตึงใช่เหมือนเป่าลูกโป่งเข้าไปอ่ะเราเอาเนื้อนมออกใช่ไหมข้างในมันโบแล้วก็เป่าลูกโป่งแต่มันไม่ได้เล่นง่ายไงนะจ๊ะก็เข้าใจแหละมันก็ต้องกล้ามเนื้อมันก็ต้องขึ้นมาเยอะมันกว่ามันจะตึงนะจ๊ะแหมเหมือนว่าฉันออกกำลังกายสัก2-3 เดือนกล้ามเนื้อหน้าอกฉันก็จะตึงขึ้นมาอย่างงี้อยากสวยอยากหล่ออยากเราก็ต้องพยายามข้อต่อไปค่ะช้ำนี่เขียนไว้ให้แล้วช้ำคืออะไรอ่ะผิวช้ำเกิดขึ้นได้แต่มันก็จะมีเลเวลความช้ำอะไรอย่างเงี้ยช้ำมากช้ำกลางช้ำน้อยแต่นี่เกิดขึ้นด้วยไม่ต้องตกกระจายเหมือนมันก็หายไปปกติใช่เดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไปบางทีแบบบางคนขี้ช้ำอ่ะนิดเดียวก็ช้ำง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขียวๆหรือบางคนม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบบางคนหมอมือหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเปิดแผลมาแบบช้ำม่วงเลยอะไรเงี้ยแต่มันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ค่อยหายใช่เพียงมันแค่ตกกระจายเฉยแต่เดี๋ยวมันค่อยๆหายเลือนของมันไปเองแค่นั้นเองโอเคต่อไปติดเชื้ออักเสบล่ะอันนี้ถ้าทำในสถานพยาบาลที่ถูกต้องอ่ะอันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้คือสะอาดปกติห้องผ่าตัดปกติเป็นห้องสเตอร์ไลน์อุปกรณ์ทุกอย่างสเตอร์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยพวกระบบแอร์ระบบการถ่ายเทอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นระบบที่มันได้มาตรฐานเขาเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีแล้วอักเสบคืออะไรอักเสบก็เหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆกันติดเชื้อส่วนใหญ่อักเสบก็จะไม่ค่อยเจออักเสบของเรานี่ที่เราเจอคือไหมละลายไม่ละลายแล้วก็ไปกึดอยู่ทำไงอ่ะสมมติเดือนละลายไม่หมดมันละลายไม่หมดร่างกายมันก็พยายามที่จะแบบดันออกอ่ะว่าฉันไม่เอาอีนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผุดออกมาให้ดูถ้าเป็นอย่างนั้นก็แค่มาหาหมอสะกิดออกแค่นั้นเองหรือไม่บางคนแค่ถ้าเป็นจุดนิดเดียวอ่ะแค่ทำแผลป้ายเบตาดีนทุกวันเนี่ยมันก็หายของมันเองโอเคอักเสบแบบยิ่งใหญ่อย่างนี้เรายังไม่เคยเจอถ้าคุณทำในแบบที่แบบสะอาดมาตรฐานอ่ะหน้าอกไม่เท่ากันเลยบางทีส่วนใหญ่ก็จะตำแหน่งของปานนมสูงต่ำไม่เท่ากันเพราะไม่ว่าจะแผลอะไรเราถ้าสมมติพูดถึงแผลยูกับแผลโอตำแหน่งของปานนมหัวนมสูงต่ำไม่เท่ากันเกิดขึ้นได้ต้องเข้าใจว่าเอาไม่ใช่แบบผ่ามาทำไมปานนมหัวนมหนูตำแหน่งไม่เท่ากันคุณก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าสรีระเต้านมก่อนหน้านั้นอ่ะมันไม่เท่ากันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแผลยูกับแผลโอมันมีข้อจำกัดในการผ่าตัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบอยากให้ได้เท่ากันเลยอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นแผลยาวเพราะคุณมาตัดแปะวัดตำแหน่งใหม่เลยอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องซี่โครงล่ะซี่โครงคืออะไรหมดอ๋อกระดูกซี่โครงของเราแต่ละคนซ้ายขวาไม่เท่ากันสูงต่ำไม่เท่ากันตอนเรามีนมเราจะไม่เห็นใช่ไหมแต่พอเรามีนมปุ๊บเราก็จะเห็นใช่ยิ่งถ้าคนผอมถ้าผอมอย่างพี่มดอย่างเงี้ยไปตัดเนี้ยก็น่าจะเห็นกระดูกซี่โครงแล้วยิ่งถ้าใครเป็นอกไก่ก็เห็นกระดูกซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนเฮ้ยทำไมตัดมาแล้วหมอตัดไม่เท่ากันเลยหมอตัดไม่ดีจับก่อนหมอจะให้จับเลยอันนี้กระดูกนะลูกหมอไปเล็มกระดูกให้ไม่ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีที่แบบมันไม่เท่ากันมันคือเนื้อไขมันเหลือหมอแร่ไม่สมูทหรือเนื้อเต้านมเหลืออันนี้ก็ต้องดูเป็นเคสไปแล้วแต่ไอ้พวกซี่โครงพวกอกไม่เท่ากันก็เล่นเวทช่วยได้ใช่แต่บางคนเขาไม่เล่นไงพี่เบสก็มีคนถามไงว่าพาแล้วไม่ออกกำลังกายได้ไหมได้แล้วแต่คุณเลยไม่ออกก็ได้แบบก็โอเคแล้วไม่ออกก็ได้แต่บางคนแบบเฮ้ยอยากให้ตรงนั้นอย่างนั้นตรงนี้ก็ออกแค่นั้นเองใช่มันไม่ได้เป็นข้อบังคับมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วความชาแต่หน้าอกแรกๆจะชาดีออกส่วนใหญ่จะถามแต่หน้าอกเจ็บเปล่าบอกว่าเราไม่เจ็บค่ะอันเนี้ยไม่เจ็บอะไรขอไปตอบคำถามอันนี้ตอนแรกจะเป็นท้ายคลิปมีคนถามพี่เบสว่าตัดหน้าอกปุ๊บลืมตาขึ้นมารู้สึกยังไงทุกคนจะพูดว่าไม่เจ็บไม่แสบเหมือนแบบข้างในมันทะลอกมันแบบแสบไปหมดอ่ะเขาตัวเองอะไรอ่ะใช่เขาตัวเองบางด้วยไงคนอื่นไม่เป็นเลยคนไม่มีใครบ่นเลยเรื่องอ่ะการทนความเจ็บของแต่ละคนไม่เท่ากันเธอจะบอกว่าฉันไม่ควรไปอดทนใช่ไหมก็วันนั้นตัดใหม่ไหมน้องออมหมอยังไม่ได้ทำอะไรก็ร้องแหกปากเจ็บบ้าก็ยังไม่ได้จับเลยแหกปากก่อนแล้วแต่คนละกันค่ะตอบไม่ได้ให้เหตุผลที่ว่ามันไม่เจ็บเพราะอะไรเพราะมันชาทำไมถึงชาเพราะว่าการล้อเอาเนื้อเต้านมออกมันก็จะโดนเส้นประสาทอยู่แล้วที่อยู่บริเวณหน้าอกด้วยพอมันโดนเส้นประสาททำหน้าที่ให้เราเจ็บใช่ป่ะพอเส้นประสาทมันทำงานไม่ปกติอ่ะมันก็จะชาเข้าใจมันก็เลยไม่ค่อยเจ็บแล้วก็จะมีเรื่องแผลเป็นคีรอยอ่ะอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องยิ่งใหญ่ของเด็กไทยมันป้องกันได้จริงไหมยากคือคนมันจะเป็นยังไงมันก็เป็น10 คนแต่ถามว่าถ้าถามพี่มดนะ10 คนเป็น8 คนเด็กไทยนะคนไทยเคยถามหมอทำไมมันเยอะอะไรตะแปะอะไรขนาดนั้นหมอบอกว่าเป็นเชื้อชาติเป็นกรรมพันธุ์มันเป็นพื้นฐานอาหารการกินอากาศอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบหล่อหลอมเรือนร่างของเราขึ้นมาแต่ถ้าแบบเด็กญี่ปุ่นไม่ค่อยเป็นฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยหมอกรีดแผลแบบเฮียเลยนะก็ไม่เป็นเฮียเลยนะก็ไม่เป็นแต่หมอเราอ่ะพี่มดเชื่อว่าหมอไทยอ่ะเย็บแผลแบบกรีดแผลเย็บแผลละเมียดมากก็ยังเป็นอันนี้มันคือขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อของเราเลยจริงแต่ถามว่าถ้าเรารู้ว่าตัวเราน่าจะเป็นแน่ๆหรือมีแบบตรงล่างเรามีแบบคีรอยอย่างเงี้ยอันนี้เปอร์เซ็นต์จะเป็นเยอะก็แค่หลังผ่าดูแลดีๆอย่าดื้ออย่าซนดูแลดีๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพ้เทปอะเพราะว่าตอนผ่าตัดเสร็จเราก็ต้องทำแผลเนาะทำแผลเสร็จก็ต้องปิดแผลต้นเหตุของการแพ้คืออะไรแพ้กาวใช่ป่ะแล้วทุกวันที่เราต้องแกะทำแผลแล้วแปะเทปเข้าไปใหม่ก่อนที่จะแปะใหม่อ่ะเช็ดอันเก่าออกให้หมดก่อนอย่าให้มันแบบโหมมันก็จะช่วยได้ใช่มันจะช่วยได้เนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะรู้คร่าวๆก่อนว่าจะมีข้อมูลก็คือสรีระร่างกายเราว่าเราอาจจะประมาณนี้คือต้องรู้สรีระของตัวเองพอวันที่เรามีข้อมูลในคลังเราเท่านี้แหละคร่าวๆวันที่เข้าไปคุยกับหมอควรจะคุยอะไรกับหมอบ้างอันดับแรกคือจะดูเต้านมก่อนคือไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงก็ถ้าหมอเราเนาะถอดเลยดูสมมติของพี่เบสแผลโอประเมินแล้วแผลโอแล้วก็หมอไม่ได้กังวลเลยใช่ปะของเบสอย่างของเบสหมอพูดว่าแผลโอครับแต่อาจจะเหลือ 80% ไม่ว่า 80% ไม่100 ไม่100หรอคะเราทำไงได้มั้งคะพี่จะ100แผลยาวได้ไหมล่ะเพราะว่าแผลยาวมันก็จะง่ายกว่าครับเพราะว่ามันก็ตัดให้มันก็ดึงตึงไปเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นหมอแนะนำให้ทำแผลโอครับมีลุ้นแล้วมันจะไม่เหลือหรอคะ 80% แล้วยังไง20% นี่มันเหลือมันคือเหลืออะไรที่คุณหมอบอกว่าของเบสโอได้เพราะอะไรเบสเต้าใหญ่นะเป็นคนมีเต้านมใหญ่เลยแหละแต่ว่าความตึงของผิวกระชับของผิวเต้านมของเบสยังติ่งตึงอย่างเงี้ยหมอก็เลยคิดว่าหลังผ่าไปแล้วความสามารถในการหดแรปของผิวหนังกับกล้ามเนื้อน่าจะได้ดีนั่นแหละณวันนั้นอะที่เบสคุยมาหลายๆคนอะมันคือวันที่ต้องตัดสินใจไงว่าถ้ากูเอาแบบทีเดียวจบก็อาจจะต้องยาวป่ะวะถ้าโออาจจะเหลือนะอันเนี้ยยูก็ต้องไปเวทเอาเองแหละว่ายูจะตัดสินใจยังไงแต่ก็คือถึงบอกว่าควรจะต้องคุยหลายๆคนก่อนใช่แต่ก็ตอนหลังเราก็ให้เลือกระหว่างแผลโอกับแผลยาวเนาะที่มันจะมีข้อจำกัดของมันแต่ไปอีกที่นึงแผลโอได้เขาก็ไปตรงนั้นง่ายใช่ไหมแผลโอได้หมอรับปากว่าคุณแผลโอได้อะไรเงี้ยคุณก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณด้วยนะถ้าสมมุติว่ามันไม่ตึงถ้าเราต้องถามหรือเปล่าว่า
ถ้าหมอคนที่ให้2ออปชันเราว่ายาก็ได้โอก็ได้ อาจจะต้องคุยให้ละเอียดดีกว่าไหมว่า ถ้าโอในความคิดของหมอสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไร ปกติหมอก็จะบอกอยู่แล้วว่าถ้าเป็นแผลโอมันจะเหลือนะครับมันจะห้อยนะครับซึ่งเราก็ควรที่จะขอดูว่าไอ้เหลือไอ้ห้อยนี่มันคืออะไรก็ถามหมอเหลือห้อยนี่มันยังไงคะหนูไม่เข้าใจหนูไม่เก็ตเลยเนี่ยแล้วสมมติว่าเราไปหาหมออีกคนนึงเขาว่าได้แล้วเราถามเขาว่าพอดีคุณหมอที่เคยมาคุยไปแล้วค่ะเขาพูดว่ามันอาจจะเหลืออาจจะห้อยนะคะคุณหมอบอกว่าไม่เหลือคุณหมอมั่นใจไหมคะจริงๆใช่ไหมคะจริงๆใช่ไหมคะเหมือนไม่ได้จริงๆใจเหรอคะบอกว่ามั่นใจค่ะเหลือทำไงแก้ได้ไหมถ้าสมมติเหลือจริงๆแล้วมันแก้ได้ไหมก็ต้องกลับไปถามหมอคนนั้นอะว่าเขาแก้เราได้ไหมแก้ได้ไหมแต่ว่าการแก้แล้วแก้อีกก็ไม่ใช่ผลดีไม่ดีใช่ไหมแค่แก้อันดับแรกอะพูดกลางๆเลยออกกำลังกายก่อนไปให้เต็มที่ลองดูซะก่อนให้สุดๆส่วนใหญ่เราไม่ค่อยแนะนำให้เด็กว่าถ้าเหลือนิดเหลือหน่อยแล้วมาแก้เลยให้มาเจ็บตัวอีกรอบหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายให้สุดก่อนปีหนึ่งถ้าส่องกระจกแล้วยังไม่แล้วใจยังแบบงึงะเข้ามาหาหมอมันก็จะมีแก้เขาแบบดูดไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าหมอจะว่ายังไงใช่ไหมแล้วอย่างเวลาที่ผ่าตัดแล้วตัดสินใจแล้วเลือกหมอแล้วผ่าตัดปุ๊บพักฟื้นนานไหมพักฟื้นมันเป็นขั้นบันไดอะพี่เบสถ้าอย่างข่าวของพี่มดอะช่วง2 อาทิตย์แรกอะไม่อยากให้ไปทำอะไรเท่าไหร่ต้องหยุดงานเลยปะ2 อาทิตย์ถ้าได้ก็ดีขับรถได้ไหมขอ1 เดือนได้ไหมขับรถเดือนนึงเลยเหรอแต่ว่าหมอบางท่าน2 อาทิตย์ก็ได้ความเสี่ยง3 อาทิตย์ก็ได้ของการที่เราไปทำกิจกรรมต่างๆเร็วเกินไปคือจะเกิดอะไรขึ้นนอกจาก bleeding ได้ที่หมอบอกว่าตอนแรกว่า bleeding เลือดออกซ้ำใช่ปะส่วนใหญ่จะเกิดใน48 ชั่วโมงแรกแต่ก็เคยเจอว่าออกโรงพยาบาลไปอาทิตย์นึงแล้วก็ยังเป็น bleeding ได้เพราะว่าอันนั้นก็ไปซักประวัติมาก็โอเคใช้ร่างเยอะยกของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ส่วนเหตุผลที่ว่าเรายังไม่อยากให้ขับรถเพราะอะไรเพราะว่าขับรถมันก็คือการใช้กล้ามเนื้อหน้าอกเนาะอยู่ในชีวิตประจำวันเราไม่ค่อยสังเกตหรอกแต่จริงๆแล้วมันคือขยับกล้ามเนื้อตลอดเวลาแล้วบางทีอ่ะถ้าสมมติอุบัติเหตุเหมือนอีมอไซค์อ่ะอีด้านข้างอ่ะปึ๊ดอีวืดพอดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แปลดนะอันนี้จี๊ดเลยนะแล้วก็บวมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีขับอยู่ชิวๆของเราอ่ะอยู่ดีก็เจ็บจี๊ดเหมือนไฟช็อตขึ้นมาใช่ช่วงที่แบบว่าเส้นประสาทมันกำลังจะกลับมามันจะมีนะแบบอยู่ดีก็ช็อตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมือก็เปี้ยอะไรอย่างเงี้ยอันตรายใช่หลักๆคืออันตรายเข้าใจฝั่งอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยอยากให้ขับรถอาจจะทั้งบ้านนะคะไม่เทคฮอร์โมนตัดหน้าอกได้ไหมตัดได้คนถามไปเยอะมากไม่เกี่ยวฮอร์โมนนี้คือเกิดจากตรงไหนอะรังไข่เป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนหน้าอกไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเพราะฉะนั้นตัดหน้าอกไม่จำเป็นต้องเทคฮอร์โมนดังนั้นถ้าตัดหน้าอกเสร็จแล้ววันนึงเปลี่ยนใจอยากมีลูกได้ปะมีลูกได้แต่ให้นมบุตรไม่ได้เพราะว่าเราตัดเต้านมแล้วก็อะไรนะต่อมน้ำนมแล้วไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคนถามเบสทำยังไงไม่ให้พ่อแม่รู้พ่อแม่ประเด็นหลักไม่ให้ผ่าเพราะว่าเขาเป็นห่วงแต่อีนี่อยากผ่าเพราะฉันอยากผ่าแต่เขาไม่ได้มานึกถึงว่าจิตใจความรู้สึกของเราไงว่าฉันอยากผ่าเพราะอะไรคือมันมองกันคนละมุมแต่ก่อนผ่าถ้าได้เราก็อยากให้ทั้งสองฝั่งอะจูนกันให้ได้มันจะได้ไอ้นี่แล้วก็กันได้ก็ดีกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่อะพอพาแม่มาแม่ค่อยๆดีขึ้นบางทีเอาแม่มาโอเคได้ผ่าเลยแต่บางทีก็ต้องค่อยให้เวลาแม่มาคุยกับหมออะแม่จะเชื่อหมอมากกว่าลูกพูดคือไม่ใช่ว่าเอ้ยจะผ่าหนูว่าทะเลาะกับแม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แค่แบบชวนแม่มาให้แม่มาฟังกับเรามาฟังคำพูดจากหมอความเสี่ยงอยากให้คุยกันมันจะปลอดภัยหรือแม่ช่วยหาข้อมูลนู่นนี่นั่นก็ยังได้ถูกปะซึ่งเป็นอย่างนี้หลายเคสแล้วพาแม่มาด้วยแล้วได้ผ่างั้นอย่างที่เรามาเริ่มตั้งแต่ต้นคลิปด้วยความที่มันมีช้อยส์เยอะมากทั้งมีคลินิกมีหมอใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายค่ะอย่างตอนนั้นอ่ะยังมีข้อจำกัดเรื่องหมอเยอะอยู่หมอยังไม่เยอะหมอยังไม่ค่อยทำตอนนี้คือแบบมากมายเยอะๆเนาะทีเนี้ยคลินิกมาตรฐานเลยที่พึงจะมีที่เราจะตัดสินใจผ่าคืออะไรบ้างก็ต้องเป็นหมอวิสัญญีโรงพยาบาลคลินิกถ้าเป็นเราแนะนำโรงพยาบาลคลินิกเขาก็อาจจะมีหมอวิสัญญีนะแต่ว่าถ้าเกิดเหตุอุบัติเหตุว่าแบบแพ้ยาสลบเหมือนที่เราเคยเห็นในข่าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราผ่าที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขามีวิธีแก้ที่ทันท่วงทีมันมียาฉีดของมันพร้อมกว่าใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่หมอที่อยู่ในห้องผ่าตัดโรงพยาบาลจะเป็นหมอมีประสบการณ์หมออาจารย์หมอเพราะฉะนั้นเวลาเขาเจอเคสแบบนี้เขาจะไม่สติแตกหมอที่ไม่ได้จบศัลยกรรมตกแต่งจะตัดได้นะ
ก็คือก็ตัดหน้าอกได้แหละก็เหมือนแบบทรวงอกคนเป็นมะเร็งเต้านมตัดได้ก็ตัดได้ใช่แต่ความสวยงามของแผลมันก็จะไม่ได้เหมือนกันกับหมอที่เป็นตกแต่งไงการเลือกขนาดของไหมการเย็บฝีเข็มมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องไปตัดสินใจเอาถูกต้องไหมใช่สมัยแรกเลยแผลยาวตัดหน้าอกยังไงก็ยาวอย่างเดียวเลยเป็นแผลทีคว่ำที่เคยบอกนั่นคือแผลที่เกิดจากหมออาจได้มาจากการตัดลดขนาดเต้านมจากใหญ่เป็นเล็กใช้เทคนิคนั้นหรือผ่าตัดมะเร็งใช้เทคนิคนั้นแต่หมอศัลยกรรมตกแต่งมองว่ามันแผลเกินเหตุเขาก็เลยอะแดปคิดค้นขึ้นมาใหม่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าหมอศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางเขาต้องเรียนมามากกว่าเรียนลึกกว่าทางนี้โดยเฉพาะใช่คุณรักตัวเองแค่ไหนถ้าเรารักตัวเองเราจะไม่เชื่อใครง่ายๆเราจะหาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนส่วนใหญ่นี้ที่เป็นปัญหาคือคิดน้อยตัดสินใจเร็วเด็กๆคิดน้อยใจร้อนนี่คือปัญหาของเด็กที่ว่าทำไมหลังๆนี่คือพลาดเคสหลุดเยอะใช่พลาดเยอะเพราะว่าใจร้อนแล้วก็อยากฟังแต่สิ่งที่อยากได้ยินพอพูดความแบบมันจะไม่สวยปุ๊บก็ไม่เอาละเขาเรียกว่าต้องมีสติต้องมีสติต้องคิดต้องให้ได้ว่าแบบมันได้จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนี่มันตัวที่ตัวเขาเลยจริงๆงั้นจบกันที่ว่าเลนส์ราคาแผลแต่ละแผลไม่เท่ากันแต่ละที่ไม่เท่ากันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะตัดสินใจด้วยแหละเรื่องราคาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้เด็กตัดสินใจเลือกหมอไหนด้วยราคาอยากให้เลือกผ่ากับหมอที่เราอยากผ่ากับหมอคนนั้นด้วยเทคนิคของเขาเราคุยกับเขาแล้วเราถูกจริตเราคุยกับเขาแล้วเราเข้าใจกันเราคุยกับเขาแล้วแผลตอบโจทย์กับที่เราต้องการได้อะไรเงี้ยพี่มดก็มี2โรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลนึงราคาเบากว่าอีกโรงพยาบาลนึงราคาแพงกว่าสมมติเด็กได้แผลยาวเหมือนกันทั้ง2โรงพยาบาลมีแผลยาวหนูชอบแผลยาวของที่แพงกว่าแต่ว่าหนูมีงบเท่านี้งบของอันเนี้ยงั้นหนูไปผ่าอันนี้นะอะไรเงี้ยพี่มดก็เลยบอกว่าผ่าได้มันเป็นสิทธิ์ของหนูแต่เอาจริงๆถ้าอยากจะผ่ากับหมอคนนี้จริงๆพี่มดแนะนำให้เก็บเงินจนผ่าหมอคนนี้ได้เพราะอะไรรู้ปะถ้าสมมติว่าหลังผ่าแล้วแผลมีปัญหาเด็กจะคิดแม่งไม่น่าเลือกหมอนี้เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมอเสียใจถ้าหมอรู้นะหมอที่เขาผ่าให้ว่าจริงๆไม่ได้อยากตัดกับกูนี่ใช่แล้วจริงๆหมอเราหมอทุกคนรู้สึกขอบคุณคนไข้เขาไม่เคยพูดกับเด็กหรอกแต่หมอรู้สึกเคยพูดกับเราว่าหมอรู้สึกขอบคุณคนไข้ทุกคนที่เลือกมาผ่ากับหมอเพราะว่าคนไข้เชื่อใจหมอขอบคุณแล้วหมอจะทำให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเก็บเงินจนได้กับที่หมอที่เราอยากได้ถ้าสมมติว่าเริ่มต้นเลยรู้แล้วสรีระฉันว่าฉันจะต้องแผลประมาณไม่ก็แผลยาวแน่ๆเลยควรจะต้องกำเงินไว้เท่าไหร่ก่อนประมาณเลนส์ราคาเงินที่ฉันต้องควรจะมีและสำหรับการผ่าตัดหน้าอกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยันทีถ้าแผลยูมัน 86,000 แผลยู 86,000ถ้าแผลยาว 96,000 86,000เนี่ยทำหัวนมเลยไหมแผลยูไม่ทำหัวนมยังถ้าจะลดขนาดหัวนมมันเพิ่มอีก 25,000ถ้าคือยันทีเลยแล้วไงต่อแผลโอหมอไม่ค่อยทำที่ยันทีหมอไม่ค่อยทำแผลโอไม่ค่อยทำก็คือยาวไปเลยเหรอยาวไปเลยยาวเท่าไหร่ยาว 96,000ถ้าจะลดขนาดหัวนมด้วยก็บวกไปอีก 25,000ในครั้งเดียวกันทำได้เลยทำได้คือบวกจะทำแยกก็ได้แล้วแต่แล้วก็ถ้าของที่ยันทีถ้าน้ำหนักเกิน70เพิ่มอีก 25,000เพราะว่าพออ้วนแล้วทำยากด้วยแล้วก็ระยะการผ่าตัดก็นานขึ้นด้วยก็จะอยู่ประมาณ140,000แล้วก็ของที่ยันทีก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยเตรียมค่าหมอจิตเวชด้วยกี่รอบต้องหาหมอจิตเวชกี่รอบ2คนรอบเดียวนั่นแหละ2คนแต่ว่าต้อง2คนท่านละ 2,000 ณเวลาราคานี้นะเข้าใจต้องหมอจิตเวชผ่านก่อน2ท่านถึงจะผ่าตัดได้ส่วนของที่กมลแผลยูของคุณหมออัครเดชนะแผลยู96,000แผลโอ115,000แผลยาว130,000ตรวจร่างกายอีกขึ้นอยู่ตามอายุตรวจโควิดอีก 3,500แล้วหมอกมลล่ะหมอกมลจะแพงกว่า10,000เงี้ยไล่ๆ10,000ก็เลนส์ราคาอื่นๆก็จะประมาณนี้แหละป่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยันทีก็จะแพงกว่ายันทีป่ะปกติละโรงพยาบาลอื่นก็จะแพงกว่ายันทีใช่ป่ะโรงพยาบาลปกติก็จะแพงกว่ายันทีค่อนข้างที่จะราคาน่ารักที่สุดนะตอนนี้ในเรทที่จะเป็นโรงพยาบาลนะเข้าใจโรงพยาบาลเอกชนอยากให้คุยหลายๆคนแล้วก็อยากให้เลือกแผลให้ถูกต้องด้วยกับเราใช่อย่าหลอกเองวันนี้ก็ถือว่าคุยกันมานานพอสมควรได้สาระปะคิดว่าละเอียดมากเลยนะจริงเหรอฉันว่าถ้าเกิดว่าเธอตั้งใจจะตัดหน้าอกฉันว่าเธอดูคลิปเนี้ยจบแล้วเธอก็ไปต่อยอดเอาเองว่าจะไปคุยกับหมอนู่นนี่นั่นยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ค่ะ
แล้วใครตัดสินใจยังไงหรือว่ามีประสบการณ์เรื่องตัดหน้าอกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้แล้วพบกันใน EP หน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะบ๊ายบาย